อ้ให้ถามแน่เกิดมาแต่น้อยเท่าไงในชีวิตนี่เคยอายคักจักเทียมีบ่มันเคยมีตายอยู่ไสล่ะพี่คนนอนอยู่หน้าข่อยก็เลยนกคุมนกคุมหน้าข่อยจังได้ไปหลายก็ดอกเรียบันวะเมื่อไรบันเลยอุ้ยคันเสียวซิ่งในห่างเขายังมันหล่นซิ่งเอายังห่างข้างห่างไหลเที่ยวก็เรียกแห่12 ศอกไปห่างบุ้ยคือบวชใช่ปะครึ่งแห่12 ศอกออกดีๆเดี๋ยวมันจะเคาะปุ่มจิกปุ่มห้างแตกวึ่มเขาเลยคือมันเข่าซ่าเนี่ยก็มือกวดต้อนมือเขายู่เขาตุ่มตีนแห่ดีๆบีบหัวมันตายเท่ออกกองเอเล่อยู่นี้ตะไกหน่อยจะกองสะพอว่านกขุมมาสิลึงมือแท้มือตุ่มเขาเนี่ยมะเขาใส่มองนี่เลยเขาตาตีเบ้ยไก่กับนกขุมเจ๊มันต่างกันให้จังนี่ละข่อยไอตาไล่ขาไก่เจ้าของตั้งแต่เป็ดมันเห็นข่อยขาไก่หน่อยมันก็ย่านข่อยขามันคือกันไงทั้งท่วงทั้งแลนหนีไหมแลนนี่ท่วงนี่ไหนตาหลอดหัวไปเลยสู้แม่ไก่ไหนฮะแม่ไก่ด่าข่อยจักเสียงขึ้นเสียงลงว่างไหนล่ะบักฮาบักฮา